กลยุทธ์เริ่มที่ความคิดแต่จบที่การลงมือทำการทำให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในกลยุทธ์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมีคำถามมากมายเลยค่ะเกี่ยวกับการทำกลยุทธ์ขององค์กรในแต่ละปีและแน่นอนว่าทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลยุทธ์คืออะไรแล้วทำไมทุกองค์กรต้องมีความหมายของกลยุทธ์หมายถึงแผนระยะยาวหรือว่าสิ่งที่องค์กรพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้และแน่นอนว่าการไปถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้เราจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดที่เราจำเป็นต้องไปบางอย่างเราก็ต้องมีการบริหารจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดลงทุนน้อยตัวเบาแต่ได้ผลลัพธ์มากนั่นคือความหมายของการทำกลยุทธ์นั่นเองค่ะกลยุทธ์ไม่ใช่แผนงานกลยุทธ์ไม่ใช่ to do list ที่ต้องทำไม่ใช่เช็คลิสต์ที่เป็นแผนงานที่ต้องทำ1 2 3 4แต่กลยุทธ์เปรียบเสมือนแนวทางใหญ่หรือเส้นทางใหญ่ที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่องค์กรตั้งเป้าหมายไว้ถ้าเรียกง่ายๆก็คือการที่เราบอกว่าปีนี้เราจะพัฒนาสินค้า10รายการแบบนี้ถือว่าเป็นแผนงานไม่ใช่กลยุทธ์แต่กลับกันค่ะถ้าเกิดเราบอกว่าปีนี้พวกเราจะพัฒนาสินค้ากลุ่มพรีเมียมเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงนี่ต่างหากถึงจะเรียกว่ากลยุทธ์มาดูตัวอย่างของบริษัทค่ะที่มีการกำหนดกลยุทธ์แล้วนำไปสู่ความสำเร็จที่ชัดเจนบริษัทที่1ค่ะก็คือ Apple มีกลยุทธ์ที่จะพัฒนาแบรนด์ให้เป็นแบบพรีเมียมเจาะกลุ่มตลาดลูกค้ากำลังซื้อสูงและพัฒนาระบบอีโคซิสเต็มที่ทำให้ลูกค้าติดหนึบติดใจแล้วใช้บริการในอีโคซิสเต็มยากที่จะเปลี่ยนใจไปแบรนด์อื่นแม้ว่าจะมี Product ใหม่ๆหรือสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายลูกค้าอาจจะมีความหวั่นไหวบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดใจในอีโคซิสเต็มนี้แล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนใจไปแบรนด์อื่นบริษัทที่2ค่ะ Tesla แน่นอนว่าเมื่อเอ่ยถึง Tesla ทุกคนจะมีคีย์เวิร์ดหนึ่งที่ขึ้นมานั่นคือคำว่า Tech Company ใช่ค่ะ Tesla คือผู้นำหรือผู้สร้างอาณาจักร EV ของโลกเขาเป็นบริษัทที่สร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นบริษัท Tech Company มากกว่าแบรนด์รถยนต์นั่นหมายความว่าเมื่อพูดถึงผู้นำด้าน EV นึกถึง Tesla นั่นเองมาต่อกันที่อีกหนึ่งบริษัทค่ะคือ Netflix เนี่ยเขามีกลยุทธ์ในการพิชิตใจลูกค้าทั่วโลกก็คือ Content First Content First หมายความว่าเขาจะสรรหาหรือแนะนำคอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่ตรงใจลูกค้าที่สุดเสิร์ฟให้ถึงลูกค้าทุกอุปกรณ์หรือทุก device ลูกค้าสามารถดูคอนเทนต์ที่ต้องการได้ทุกที่ทุกเวลา Content First จะเสิร์ฟให้กับทุกท่านด้วยระบบปฏิบัติการหลังบ้านที่จะมี AI คอยทำระบบ recommend อยู่และแน่นอนค่ะเดิมที Netflix คือบริษัทเช่า DVD ที่เขาผันตัวเองมาเป็นสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งของโลกเขามีการกำหนดกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากมายและหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือ Original Content นั่นหมายความว่าแม้ว่าเขาจะมีคู่แข่งที่เป็นสตรีมมิ่งเข้ามาในตลาดเยอะแยะแค่ไหนคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ออริจินัลที่เป็นคอนเทนต์ลิขสิทธิ์ของเขาจะอยู่ที่เขาแต่เพียงเจ้าเดียวเท่านั้นและตัว Original Content นี่แหละค่ะที่เป็นตัวดึงดูดที่ทำให้เขายังเป็นเจ้าตลาดหรือเป็นคู่แข่งที่ทำให้เจ้าอื่นยังสู้เขาไม่ได้องค์ประกอบที่สำคัญของกลยุทธ์เริ่มที่เป้าหมายต้องชัดเจนเราต้องรู้ค่ะว่าเราจะไปที่ใดเรียกง่ายๆเปรียบเสมือนเราอยู่บนเรือลำน้อยๆลำหนึ่งกลางมหาสมุทรเราต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราเกาะสวรรค์แห่งนั้นอยู่ที่ใดทิศทางใดแล้วเราค่อยมาเลือกเส้นทางเดินเรือหรือเส้นทางที่เราจะเลือกเดินว่าเราจะไปถึงเกาะแห่งนั้นเราจะเลือกเส้นทางไหนเราจะเดินไปข้างหน้าเราจะไปทางซ้ายหรือเราจะไปทางขวาเส้นทางแบบไหนที่ดีที่สุดที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายหรือเกาะสวรรค์ที่เราต้องการและที่สำคัญเราต้องรู้ด้วยว่าในน่านน้ำมหาสมุทรเดียวกันนั้นมีเรือลำอื่นหรือไม่ที่เปรียบเสมือนคู่แข่งที่จะไปถึงเกาะสวรรค์เช่นเดียวกันกับที่เราตั้งเป้าไว้แล้วเราจะทำอย่างไรที่เราจะไปถึงได้เร็วกว่าดีกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่านี่คือโจทย์ที่เราจะต้องเอาชนะเรือลำอื่นๆให้ได้ในหน้าน้ำมหาสมุทรเดียวกันเราเลือกเส้นทางเดินเรือแล้วเรารู้แล้วว่าใครคือคู่แข่งของเราเราต้องย้อนกลับมาดูภายในเรือของเราค่ะสิ่งที่ยากที่สุดคือการแปลงจากนโยบายสู่การปฏิบัติเราต้องทำให้คนบนเรือหรือพนักงานของเราทุกคนในองค์กรเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
เรือของเรากำลังไปที่ใดแล้วทำไมเราต้องไปที่นั่นแล้วใครต้องทำหน้าที่อะไรสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องกลับมาทบทวนหรือปรับบทบาทภายในเรือของเราคือใครต้องเป็นหางเสือใครต้องเป็นกัปตันเรือใครต้องเป็นฝีพายและใครต้องเป็นหน่วยเสบียงทุกหน้าที่บนเรือมีความสำคัญหมดเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารจัดการภายในเรือของเราแบ่งกันทำหน้าที่แบ่งกันทำงานแล้วทุกคนต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือเกาะสวรรค์แห่งนั้นถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนเรือมีเป้าหมายเดียวกันได้แล้วไซส์เราจะพายเรือกันคนละทิศคนละทางและที่สำคัญเราจำเป็นต้องสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยถ้าย้อนกลับมาที่เรือของเราเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะสวรรค์แห่งนั้นแต่ด้านหน้ามีทานน้ำแข็งมีภูเขาน้ำแข็งอยู่มากมายเลยถ้าณตอนนั้นเราตัดสินใจไปว่าเราจะเดินหน้าต่อไปผ่านภูเขาน้ำแข็งนั้นนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องเจออุปสรรคมากมายแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีความยืดหยุ่นหรือเตรียมกลยุทธ์สำรองเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเองสามารถที่จะปรับหรือยืดหยุ่นเรือของเราให้ไปในทิศทางองค์กรหรือทิศทางเกาะสวรรค์นั้นได้เหมือนเดิมทำไมทุกองค์กรต้องมีกลยุทธ์เปรียบเสมือนเรือค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลยุทธ์เราก็จะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรเราก็จะเดินเรือแบบไร้ทิศทางไร้จุดหมายไม่รู้ว่าเราจะไปอย่างไรต่อการมีกลยุทธ์เป็นเปรียบเสมือนเข็มทิศช่วยชี้ทางนำทางให้เราไปสู่เป้าหมายหรือว่าเกาะที่เราต้องการจะไปเหยียบดังนั้นหมายความว่าถ้าองค์กรใดไม่มีกลยุทธ์นั่นหมายถึงองค์กรนั้นไร้ทิศทางและเดินแบบไร้จุดหมายนั่นเองเราจะมาดู3สาเหตุหลักที่ทุกองค์กรต้องมีกลยุทธ์สาเหตุแรกค่ะเป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันถ้าองค์กรใดไม่มีกลยุทธ์องค์กรนั้นคุณจะเป็นได้แค่ผู้ตั้งรับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกลยุทธ์ที่ดีคุณสามารถพลิกสถานการณ์สร้างอนาคตให้กับองค์กรของตัวคุณเองได้ยกตัวอย่างเช่น Tesla ใช้กลยุทธ์ First Mover in EV แทนที่เขาจะกระโดดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตลาดรถน้ำมันทำไมเขาไม่สร้างอาณาจักรของเขาเองและเขาก็สร้างอาณาจักร EV ขึ้นมาให้กับตัวเองแทนที่เขาจะไปแข่งกับคนอื่นกลายเป็นว่าเขาคือเจ้าตลาดนี้แล้วคนอื่นต่างหากที่จะต้องมาแข่งกับเขามาดูเหตุผลข้อต่อมาค่ะใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนว่าทุกองค์กรเรามีคนเรามีเงินเรามีเวลาและเรามีเทคโนโลยีทุกอย่างมีจำกัดเราไม่สามารถใช้ได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีค่ะจะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นการลงทุนน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มากแต่ถ้าเกิดว่าองค์กรใดไม่มีกลยุทธ์อาจจะเกิดสภาวะลงทุนมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่น Amazon ค่ะเขาใช้กลยุทธ์ Customer Centric กับ Scale Up เขาจะลงทุนเฉพาะในเทคโนโลยีที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเขาได้ง่ายที่สุดและสะดวกที่สุดเพราะลูกค้าคือศูนย์กลางของยอดขายการที่เขาทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้ง่ายที่สุดนี่แหละคือรายได้ที่เข้ามาในองค์กรหรือแม้กระทั่งโตโยต้าใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Lean Strategy ใช้กลยุทธ์ที่เน้นลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายหรือว่าลดของเสียทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเขาจะได้สินค้าที่มีคุณภาพตามสไตล์โตโยต้าในราคาที่คุ้มค่าที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้นี่คือ2ตัวอย่างแบรนด์ที่ทำให้เราเห็นว่าถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีเราจะสามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพเหตุผลข้อที่3ค่ะการมีกลยุทธ์จะทำให้องค์กรเติบโตและปรับตัวได้ในอนาคตแน่นอนว่าตอนนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงผันผวนอย่างรวดเร็วมากภายใน1วันเกิดเหตุการณ์108,009แล้วนับภาษาอะไรกับกลยุทธ์ขององค์กรเราเองก็ต้องมีการปรับตัวทันกับสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนไปเราต้องมีความยืดหยุ่นมากพอที่เราจะแปลเปลี่ยนปรับหมุนให้ทันต่อการเกิดและการดับไปของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องยอมรับให้ได้และยืดหยุ่นให้เป็นมาดูตัวอย่างค่ะว่าองค์กรไหนบ้างที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนและยืดหยุ่นหรือพลิกโฉมธุรกิจของตัวเองจนกลายมาเป็นผู้นำ
Microsoft ค่ะจากเดิมที่เขาเป็นแค่ผู้ขายซอฟต์แวร์ Home Office ที่เราคุ้นชินกันแต่ตอนนี้ค่ะ Microsoft บอกว่าไม่ได้แล้วเราอยู่แค่ Home Office ไม่ได้เราต้องไปต่อและเขาไปต่อในอะไรเขาไปต่อในด้าน Cloud กับ AI เขาไปจับมือกับทาง ChatGPT สร้าง Copilot หรือแม้กระทั่งทำระบบหลังบ้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Cloud กับ AI โดยเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะเป็นผู้นำด้านนี้ให้โลกและเขาจะเป็นเจ้าตลาดที่จะคุมส่วนแบ่งทั้งหมดเหล่านี้นี่คือจุดแข็งและการพลิกโฉมจากซอฟต์แวร์สู่ AI อีกแบรนด์หนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือ BYD BYD จากเดิมเนี่ยเขาคือผู้ผลิตแบตเตอรี่ธรรมดาจากประเทศจีนแต่เขาก็เห็นโอกาสค่ะว่า Tesla สร้างอาณาจักร EV ไว้แล้วยังไม่มีคู่แข่งคนไหนที่สามารถเทียบเท่าหรือเสมอเหมือนกับ Tesla ได้ BYD เล็งเห็นแล้วว่านี่คือปลาบ่อใหญ่ที่เขาอยากจะกระโดดลงไปและเขาก็อัพเลเวลตัวเองพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้นำ EV ของประเทศจีนไปท้าชนท้าชิงตำแหน่งยอดขายรถ EV กับ Tesla มาดูตัวอย่างขององค์กรที่ไม่ได้มีความยืดหยุ่นหรือปรับตัวให้เท่ากับสถานการณ์ค่ะยกตัวอย่างแรกทุกคนน่าจะคุ้นชินเป็นอย่างดีนั่นก็คือ Kodak เนี่ยเขาจริงๆแล้วคือผู้คิดค้นกล้องดิจิตอลคนแรกของโลกแต่เขากลัวว่าสิ่งที่เขาคิดค้นจะมา disrupt ตัวเขาเองเขามองว่ามันจะมาทำลายธุรกิจฟิล์มที่กำลังเจริญรุ่งเรืองของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะพับโปรเจกต์นี้ไปและแน่นอนค่ะว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะท้ายที่สุดแล้วกล้องดิจิตอลก็คือมา disrupt กลุ่มธุรกิจกล้องฟิล์มอย่างปัจจุบันนั่นเองและสุดท้าย Kodak ก็หายไปนั่นเองอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย Yahoo บอกเลยว่า Yahoo ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งของเว็บเบราว์เซอร์ในการ Search Engine ในการหาข้อมูลต่างๆอยากหาข้อมูลอะไร Search Yahoo แล้วก็จะเจอเขาเคยมีโอกาสได้รับการเสนอขายจากผู้คิดค้น Google ว่าจะซื้อ Google ไหมในราคา$1 ล้านสหรัฐแต่ณตอนนั้น Yahoo มองว่า Search Engine ของเขาเพียงพอแล้วมีประสิทธิภาพแล้วเขาก็เลยปฏิเสธ Google ไปแถมยังปฏิเสธ Facebook จาก Mark Zuckerberg ด้วยและนั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาค่ะเพราะณปัจจุบัน Google คืออันดับหนึ่งของ Search Engine ที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกและ Facebook คือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้มากที่สุดในโลกเช่นเดียวกันเห็นไหมคะว่านี่คือตัวอย่างขององค์กรที่ถ้าเห็นโอกาสแต่เลือกที่จะวางมันไว้ไม่ปรับตัวไม่ยืดหยุ่นสถานการณ์มันก็อาจจะพลิกแปรเปลี่ยนอย่างที่เราเห็นตัวอย่างที่ว่ามาได้เช่นเดียวกันจะทำอย่างไรให้พนักงานเข้าใจกลยุทธ์และยอมรับว่านี่คือกลยุทธ์ขององค์กรบอกเลยว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการทำกลยุทธ์คือการแปลงจากนโยบายสู่การปฏิบัติและทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่ากลยุทธ์ขององค์กรคืออะไรเพราะกลยุทธ์เริ่มที่ความคิดแต่จบที่การลงมือทำหากเรามีสิ่งที่ดีแต่มันเป็นไอเดียไม่ได้ผ่านการ execution หรือการปฏิบัติไม่มีทางเลยที่ไอเดียนี้มันจะสำเร็จและไม่มีทางเลยที่ผลลัพธ์แห่งเรื่องใหม่ๆจะเกิดขึ้นหนึ่งในปัญหาที่องค์กรต้องเจอค่ะก็คือพนักงานต่อต้านและพนักงานไม่เข้าใจรวมถึงไม่ให้ความร่วมมือในการทำกลยุทธ์ขององค์กรเลยดังนั้นนี่คือความท้าทายของระดับบริหารและทีมที่จะต้องทำเรื่องกลยุทธ์ขององค์กรค่ะว่าเราจะมีวิธีการบริหาร Change Management ขององค์กรเรื่องนี้อย่างไรวันนี้เพลงมี6วิธีในการที่จะมาเป็นการเปลี่ยนแปลงให้พนักงานยอมรับกลยุทธ์มองภาพเป็นภาพเดียวกันและยอมรับการเปลี่ยนแปลงสู่เป้าหมายและทิศทางขององค์กรด้วยกันเริ่มที่1ค่ะสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันนี่คือโจทย์ใหญ่พนักงานทุกคนรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วทำแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วทำแล้วฉันก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมทำไมฉันต้องเปลี่ยนนี่คือบทบาทของผู้นำที่จะต้องเป็นผู้สร้างความเข้าใจนี้ค่ะว่าทำไมต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดรวมถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อพนักงานของเราอย่างไรยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะคะว่าบางบริษัทเนี่ยก็ใช้วิธีการในการสร้างความเข้าใจร่วมกันผ่านการทำ storytelling การยกเคสตัวอย่างว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราจะเป็นเหมือน Kodak หรือเราจะเป็นเหมือน Yahoo
พื่อให้พนักงานตระหนักถึงผ่าน case study ที่มันเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วหรือเราอาจจะสามารถบอกได้ว่าตอนนี้คู่แข่งกำลังใช้ AI เราล่ะจะปรับตัวอย่างไรก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเล่า storytelling ได้เช่นเดียวกันอย่างบริษัทที่ใช้ storytelling ในการพูดโน้มน้าวให้พนักงานมองวิสัยทัศน์หรือว่ามองกลยุทธ์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็คืออย่าง Microsoft เนี่ยตอนที่เขาเปลี่ยนจากบริษัทซอฟต์แวร์เป็นผู้นำด้านคลาวด์กับ AI เนี่ย CEO ซาติยา นาเดลา CEO ของ Microsoft สร้างวิสัยทัศน์ให้กับพนักงานใหม่ว่าเราต้องเปลี่ยนจากคำว่ารู้อยู่แล้วเป็นคำว่าเรายังต้องเรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลาเราคือองค์กรแห่งการเรียนรู้และต้องปรับตัวตลอดเวลานี่คือไมโครชิปที่สื่อสารและพูดฝังเข้าไปในจิตใจของพนักงานทุกคนว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เป็นผลลบไม่ได้เป็นผลเสียแต่มันกำลังจะทำให้เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนั่นเองวิธีการที่2ค่ะผู้นำต้องเป็นแบบอย่างการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นถ้าผู้นำไม่ทำตามการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือผู้นำไม่นำการเปลี่ยนแปลงนั้นผู้นำต้องเป็นคนแรกค่ะที่ต้องแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำแล้วมันดีขึ้นเปลี่ยนแล้วมันเวิร์กเปลี่ยนแล้วมันดีเปลี่ยนแล้วมันส่งผลกระทบต่อทุกคนในภาพรวมถ้าผู้นำยังทำแบบเดิมแต่คุณไปบอกให้คนอื่นทำแบบใหม่ไม่มีทางที่ลูกน้องหรือพนักงานในองค์กรจะคล้อยตามวิสัยทัศน์ของคุณอย่างแน่นอนยกตัวอย่างค่ะสตีฟ จ็อบส์ตอนที่เขากลับเข้ามาบริหาร Apple เขาสั่งตัดสินค้าหรือว่าเขา modify ยกเครื่องใน Apple เลยว่าเขาจะโฟกัสผลิตสินค้าในส่วนไหนบ้างและอะไรที่เขาไม่ผลิตบ้างซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีพนักงานบางคนบางกลุ่มที่ไม่มั่นใจว่าทำแบบนี้แล้วมันจะดีหรือไม่ทำแบบนี้แล้วมันจะโอเคหรือเปล่าแต่สตีฟ จ็อบส์ค่ะเขายังคงยืนหยัดและแสดงให้พนักงานทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้นๆแล้วและเขาก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าใช่นี่คือผู้นำของเราแล้วเราจะเดินตามวิธีที่3ค่ะทำให้พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าคนเรามักจะต่อต้านในสิ่งที่ถูกบังคับให้ทำแต่เราจะเปิดรับมากขึ้นถ้าเกิดว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการกระทำนั้นตั้งแต่แรกหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้พนักงานทุกคนค่ะมีส่วนร่วมในองค์กรเราจะต้องมีการระดมสมองเอาไอเดียหรือสิ่งที่เป็นฟีดแบ็กจากพนักงานทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของเราให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดเวิร์กช็อปการประชุมเพื่อหารือการประชุมเพื่อแสดงไอเดีย brainstorm กันผ่านวงประชุมเล็กๆหรืออาจจะค่อยๆขยายสเกลใหญ่โดยพนักงานทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นทั้งหมดสิ่งนี้จะทำให้พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของผู้คิดค้นกลยุทธ์นี้ให้กับองค์กรและท้ายที่สุดเมื่อมีนโยบายเรื่องกลยุทธ์นี้มาค่ะเขาจะรู้สึกเป็นเจ้าข้าวเจ้าของในกลยุทธ์นั้นๆที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ออกไอเดียยกตัวอย่าง Netflix เองเนี่ยตอนที่เขามีการปรับเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนจากร้านเช่า DVD ไปเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทาง CEO เนี่ยมีการเปิดเวทีหรือเปิดเซกชันที่จะให้พนักงานทุกคนเนี่ยมาฟีดแบ็กเลยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเขามีไอเดียอะไรและเขาอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรและ CEO ก็รับฟีดแบ็กนี้ไปปรับให้สอดคล้องกับฟีดแบ็กของพนักงานท้ายที่สุดค่ะเมื่อมีนโยบายอะไรออกมาพนักงานทุกคนพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นคนฟีดแบ็กและเสนอนั่นเองวิธีการที่4ค่ะคือการให้การสนับสนุนและลดความกลัวของพนักงานข้อนี้สำคัญมากพนักงานทุกคนเมื่อต้องเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างเขาจะเกิดความกังวลในใจว่าเขาสามารถทำได้ไหมเขามีความพร้อมเพียงพอไหมถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะโดนอะไรไหมนี่คือความกลัวที่เขาเจอสิ่งนี้คือความสำคัญอย่างยิ่งที่หน่วยงาน HR หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านการดูแลพนักงานจะต้องกระโดดเข้ามาจัดการค่ะว่าพนักงานของเรากำลังกังวลกำลังรู้สึกไม่มั่นคงเราต้องบริหารความกังวลของเขาให้คลายกังวลให้ได้โดยเร็วไม่ว่าจะเป็นการอัพสกิลรีสกิลให้พนักงานรู้สึกมีความพร้อมต่อสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะคือ DBS ธนาคารของสิงคโปร์ที่เขาเริ่มมีการ transform เริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในองค์กรมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่ามันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถหรือมองว่าตัวเองทำเรื่องนี้ไม่ได้
สิ่งที่บริษัทนี้ทำค่ะก็คือจัดอบรมปูพื้นฐาน จัดโปรแกรมให้พนักงานทุกคนมีพื้นฐานการทำโปรแกรมนี้หรือมีพื้นฐานการใช้ดิจิทัลให้เท่าเทียมกันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่คือคลายความกังวลและเขาก็ยังส่งเสริมทำ Career Path ให้เห็นว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้คุณจะมีเส้นทางการเติบโตอย่างไรต่อบ้างนี่คือสิ่งที่ทำให้พนักงานรู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้นวิธีการที่ 5 ค่ะคือการสร้าง Quick Wins ให้พนักงานเห็นผลลัพธ์บางครั้งกลยุทธ์ที่เราสื่อสารออกไปพนักงานให้ความร่วมมือนะแต่ไม่ได้ให้ความร่วมมือเต็มร้อยเพราะเขารู้สึกไม่เห็นภาพความสำเร็จนั้นว่ามันจะทำได้จริงหรอมันจะโอเคจริงๆหรอเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นหน้าที่ค่ะที่ผู้นำหรือคนที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะต้องทำให้พนักงานมั่นใจและเชื่อใจได้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเกิดผลลัพธ์จริงเพราะไม่มีอะไรช่วยให้คนอื่นเชื่อได้ดีเท่ากับผลลัพธ์ที่เขาเห็นกับตาดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเริ่มอาจจะต้องเริ่มจากการนำนโยบายนั้นมาทดลองด้วยโปรเจกต์เล็กๆแล้วให้มันเห็นอะไรผลลัพธ์อะไรบางอย่างด้วยระยะเวลาอันสั้นหลังจากนั้นค่อยๆขยายผล Scale Up สู่หน่วยงานอื่นๆอาจจะเป็นการทำ Pilot Project โดยมีระยะเวลาภายใน3 เดือนหรือ6 เดือนหรือน้อยกว่านั้นเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ว่าทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์ได้จริงก่อนที่เราจะไปสื่อสารประชาสัมพันธ์โน้มน้าวให้ผู้อื่นเห็นความสำคัญว่ามันทำได้ยกตัวอย่างบริษัทที่ใช้เทคนิคนี้นะคะก็คือ Amazon เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเขาใช้ AI ในการแนะนำสินค้าแค่บางหมวดเท่านั้นเพราะตอนนั้นพนักงานเขามีความเชื่อว่าระบบดิจิทัลหรือ AI มันจะมาพาสเซลได้ดีกว่าปากของพนักงานได้อย่างไรและใช่ค่ะเขาทดลองแนะนำใช้ AI แนะนำสินค้าในบางหมวดทำให้เพิ่มยอดขายได้โดยที่พนักงานไม่ต้องลงแรงเยอะมากนี่คือทำให้พนักงานเริ่มเปลี่ยนมุมมองเริ่มเปลี่ยน mindset ว่าเฮ้ย AI ก็ใช้ได้เหมือนกันนะและจากความสำเร็จตรงนี้ค่ะก็นำไปสู่การขยายผลในการเพิ่มยอดขายในกลุ่มสินค้ากลุ่มอื่นๆโดยมี AI เป็นคนเพิ่มยอดขายวิธีการที่ 6 นั่นก็คือสื่อสารอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงจะล้มเหลวถ้าพนักงานได้รับข้อมูลที่ผิดหรือไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างรวมถึงข้อมูลที่ไม่อัปเดตเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราจะเป็นผู้นำหรือเราอยู่ในส่วนงานที่จะต้องบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสื่อสารอย่างต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าสื่อสารครั้งเดียวแล้วเงียบหายไปมันจะไม่เกิดการพูดต่อบอกต่อหรือการล้ำลึกถึงเพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารอย่างต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นผ่านวงประชุมทาวน์ฮอลล์quarterly seminar หรือแม้กระทั่งบอร์ดแคสต์หรือแม้กระทั่งผ่านอีเมลบริษัททุกช่องทางที่เราสามารถสื่อสารได้เราต้องสื่อสารอย่างต่อเนื่องและวิธีการสื่อสารต้องเป็นมิตรอ่านแล้วรู้เรื่องอ่านแล้วเข้าใจง่ายรู้ว่าจะทำอะไรรู้ว่าใครเป็นแบบไหนใครทำอะไรแล้วเป้าหมายของเราคืออะไรยกตัวอย่างบริษัทที่ทำได้ดีค่ะก็คือ Google เนี่ยเขาจะมีระบบตัวหนึ่งที่ชื่อว่า TGIF Thank God It's Friday มันคือมีตติ้งประชุมประจำสัปดาห์ของ Google ค่ะที่เขาจะจัดในทุกวันศุกร์เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากบอร์ดบริหารรวมถึงพนักงานเองก็มีสิทธิ์ในการที่จะถามคำถามที่เขาสงสัยหรือว่าคาใจกับผู้บริหารโดยตรงเพื่อเคลียร์ความเข้าใจกันว่าเรากำลังทำอะไรเราจะไปในทิศทางนี้ทำไมใครมีหน้าที่อะไรบ้างเราจะไปกันแบบไหนแล้วสุดท้ายไทม์ไลน์คือเท่าไหร่นี่คือเซกชันของ Thank God It's Friday ที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่ายินดีจังเลยที่ฉันอยากจะให้ถึงวันศุกร์เร็วๆฉันมีคำถามมากมายอยากจะพูดคุยกับบริหารซึ่งสิ่งนี้ค่ะทำให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างพนักงานและผู้บริหารมากยิ่งขึ้นด้วยเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้าง engagement ไปในตัวกลยุทธ์ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันคือพันธะและภารกิจของพนักงานทุกคนทุกระดับที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันให้องค์กรเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้